10 สัญญาณและอาการของโรคไตที่คุณควรรู้ ผู้ป่วยโรคไตกว่า 80% ไม่รู้ตัวว่าตนเองกำลังป่วยจนกระทั่งไตได้รับความเสียหายอย่างรุนแรงเพราะพวกเขามักมองข้ามอาการเหล่านี้เหนื่อยล้ารู้สึกอ่อนเพลียตลอดเวลารู้สึกหนาวขณะที่คนรอบข้างรู้สึกอุ่นหายใจลำบากวิงเวียนศีรษะหรือไม่มีแรงมือหรือเท้าบวมใบหน้าบวมหรือมีอาการบวมน้ำปวดท้องคลื่นไส้หรืออาเจียนปัสสาวะมีเลือดปนขั้นผิวหนังนอนหลับยากหากคุณมีมากกว่า2อาการในรายการนี้อย่ารอช้าควรรีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจเช็คไตทันทีพร้อมทั้งวางแผนโภชนาการให้เหมาะสมเพื่อไม่ให้เป็นภาระต่อไต